สวัสดีทุกท่านครับวันนี้กับพวกคลิปน้องหนุ่ยคุยขยะในคลิปนี้เป็นถังผงนะครับถังผงลักษณะของเท้าเหยียบนะครับเป็นเก่าแก่มากแต่รูปทรงเขายังใช้ได้อยู่แล้วก็พลาสติกบางส่วนยังดีอยู่ครับที่เราจะนำตัวนี้กลับมาทำใช้กันอีกครับโดยใช้เป็นสติกเกอร์ PVC ครับตัวนี้โดนน้ำได้ครับสติกเกอร์ยังไงเดี๋ยวลองติดตามชมกันนะครับจากถังขยะเก่าครับผม